ก็จะเสร็จแล้ว2 อันประมาณนี้รูป
อกไว้ก่อนเดี๋ยวเอากระดาษ
อ
อันนี้คือปรับมาเรามาเทสกันนะอันนี้เป็นตัวเทสก็ไปดูฝั่งโน้นเราต้องปรับข้อปรับข้อเรียบร้อยนะเสร็จแล้วก็สรุปโอเคฮะเวิร์กไม่ได้ครับ